รื่องราวของเรือโนอาห์ปรากฏอยู่ในตำนานน้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ซึ่งเป็นการทำให้เกิดขึ้นโดยพระเจ้าหรือเทพเจ้าเพื่อเป็นการทำลายล้างอารยธรรมโดยเป็นการลงโทษความบาปของมนุษย์เพื่อให้เป็นการเริ่มต้นอารยธรรมใหม่ๆที่ส่งผลมายังปัจจุบันและในการที่ทำให้เกิดน้ำท่วมโลกในครั้งนี้พระเจ้าได้ไว้ชีวิตโนอาห์โดยพระเจ้าทรงให้โนอาห์ประกอบเรือตามแบบที่พระองค์ทรงกำหนดเรือนั้นต้องมีความยาว300 ศอกกว้าง50 ศอกและสูง30 ศอกและพระเจ้ามีพระบัญชาให้โนอาห์นำสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปบนเรือประกอบด้วยโนอาห์และครอบครัวโดยมีลูกชายของโนอาห์3 คนอาหารสัตว์นกและสัตว์เลื้อยคลานชนิดละ1 คู่ภายหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกผ่านไปแล้วเรือโนอาห์นั้นไปค้างอยู่บนยอดเขาอารารัตโนอาห์และครอบครัวได้ลงจากเรือนั้นแล้วใช้ชีวิตตามปกติในครั้งนั้นพระเจ้าทรงมอบลงกินน้ำเป็นพันธสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลกเพื่อทำลายล้างมนุษย์อีกทุกวันนี้ยังมีการพยายามค้นหาเรือโนอาห์ที่คาดว่าจะเป็นที่ตั้งของเรือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บนเขาเทนเดอร์เล็กในตุรกีตะวันออกและเขาอารารัตซึ่งพวกเขาพบเห็นแต่เพียงการก่อตัวของตะกอนตามธรรมชาติเท่านั้นคราวนี้เราย้อนกลับมาที่เรื่องราวของกระเบื้องจานเป็นแผ่นจารึกลำดับอ่านที่717หน้า1หลวงปู่อำกล่าวว่าขุนศือไทยและขอมฟ้าไทยได้บันทึกคำเล่าของขุนสวงซึ่งมาทรงไทยงามลงกระเบื้องจานยังได้ทำเส้นหนักให้เห็นเป็นเลข2พออ่านได้อันหมายถึงพุทธันดรที่2และไทยสมัยที่2คือยุคสมัยแถนจารึกอ่านแล้วตัวลายสื่อเลือนลางมากถึงกระนั้นก็พออ่านได้ความอย่างนี้สื่อไทยฟังขุนสวงสิงห์ไทยงามเล่าคนเหลือง2เมื่อหมู่คนยังหลายมีหมู่คนนี้รวมเข้าคนเมืองชื่อแถนไทยละวะกูช่วยให้รู้รู้ผีรู้ผ้าข้าวบ้านกฎหมายลายอ่านเมืองแถนข้าวล้นคนหลายถือผีพ่อแม่ยืนนานหลวงปู่อำกล่าวว่านับได้ว่าเป็นยอดของไทยที่มีหลักฐานคือรูปเคารพประเพณีและการกระทำอันสืบเนื่องกันมาได้คิดสร้างลายสื่อไทยขึ้นใช้จดจารึกไว้เป็นหลักฐานอันยืนยาวมาได้ถึงแม้ว่าการสมัยใหม่จะได้เข้ามาและไทยจะได้ละเลิกไปบ้างแล้วถึงกระนั้นก็ยังมีอยู่เช่นพิธีไหว้ผีพิธีขึ้นครูบาโดยเฉพาะพิธีไหว้ครูลายสือและพิธีตั้งศาลเพียงตาครอบพิธีคนปลุกกำลังพลานุภาพตนุกานุภาพขึ้นพิธีคงขลังและเฉพาะเชิญทรงอันเป็นพิธีติดต่อโลกนี้และโลกอื่นพิธีทั้งหมดนี้ไทยยังมีอยู่จึงยังเป็นไทยชัดเจนอยู่อย่างทุกวันนี้คนเหลือง2เมื่อหมู่คนยังหลายหมู่คนนี้รวมเข้าหมู่คนเมืองนานมาเกิดหลายคนเมืองชื่อแถนไทยละวะต้นใหญ่ชื่อขุนแถนไทยเมียชื่อสีทองงามกูช่วยให้รู้รู้ผีรู้ฟ้าข้าวบ้านเรือนกฎหมายลายอ่านเมืองแถนข้าวล้นคนหลายถือผีพ่อแม่ยืนนานคนเหลือง2เกิดขึ้นมาเมืองแถนสอนหมู่เราเข้าเป็นคนเหลืองมากคนเหลืองอยู่ดอมเราหลายไปหนหายอยู่เรายังเมืองแถนมีคนล้นหลายรู้คิดรู้สร้างมากนานเข้ามิเอาคำผีมิเชื่อถือคำคนเหลืองเอาร้ายฆ่ากันตายผู้กลัวเข้าถ้ำป่าเขาเข้ารวมหมู่ตั้งชื่อคนแถนหลวงปู่อำกล่าวต่อไปว่าถึงตอนนี้เรื่องในพระพุทธศาสนากล่าวว่าเมื่อยุคมิคสันยีผ่านไปแล้วพุทธันดรที่1ล่วงไปหมู่คนที่หลบไปได้ออกมาสั่งสอนกันเองจึงเริ่มต้นประพฤติดีอายุการก็เริ่มมากขึ้นกระทั่งถึงอสงไขยไม่เห็นแก่ตายจึงกระทำอกุศลกรรมกันอีกอายุเริ่มลดลงกระทั่งถึงการมีอายุ 30,000 ปีพระโคนาคมณะอุบัติครองเรือนอยู่ 3,000 ปีตรัสรู้แล้วทรงพระชนชีพอยู่ 30,000 ปีดับขันธปรินิพพานจากนั้นอายุก็ลดลงกระทั่งถึงมิคสันยีต่างประหัตประหารกันที่เห็นภัยก็หลบเข้าถ้ำป่าเขาเมื่อตายกันหมด
สงบเงียบแล้วต่างออกมาเริ่มชีวิตกันใหม่เป็นการสุดพุทธันดรที่สองและเริ่มพุทธันดรที่สามในยุคไทยขุนแผนนั้นตรงกับพุทธันดรพระโคนาคมณะสัมมาสัมพุทธะหลังจากผ่านการมิคสัญญีนั้นแล้วบ้านเมืองก็ได้เจริญขึ้นโสรถมหานครก็ได้เปลี่ยนเป็นมัชชิมประเทศซึ่งมีชื่อรวมว่าชมพูทวีปแล้วส่วนทางเมืองทองเมืองแก้วนี้ได้ล่วงผ่านยุคสมัยขุนสวงมาแล้วไทยทองได้มีขุนไทยแก้วแล้วจึงค่อยเปลี่ยนเป็นไทยแก้วครั้นมิคสัญญีคนผู้ดีได้หลบภัยเข้าอยู่อาศัยตามถ้ำเมื่อหมดภัยแล้วผู้ที่ยังเหลืออยู่ต่างได้ออกมาพบเห็นกันจึงรวมกันแล้วให้แทนเทียนฟ้าเป็นขุนแผนขึ้นได้ร่วมช่วยกันสร้างบ้านเมืองกันสืบต่อมาครั้นขุนต้นล่วงไปแล้วขุนคนที่สองต่อมาก็ตั้งชื่อว่าแถนเทียนฟ้าเช่นเดียวกันจึงมีชื่อว่าไทยแถนหรือยุคแถนเป็นที่สองจากยุคขุนสวงนั้นการเวลาได้ล่วงมาตลอดหลายชั่วขุนพระธรรมคำสั่งสอนของพระกุกุสันตพุทธองค์นั้นก็ยังคงเหลืออยู่บ้างได้จำกันไว้บ้างกาลนานมากเข้าก็เลือนลางจางหายไปทั้งการประพฤติปฏิบัติกับทั้งพระศาสนาธรรมก็สูญหายไปทั้งหมดชาวชนทั้งหมดทั้งมวลนั้นประพฤติแต่อกุศลกรรมควบการที่ไขขึ้นเจริญยืนยาวจึงค่อยลดลงในการนี้เมืองทองเมืองแก้วนี้มีทั้งขุนสวงและขุนแก้วผู้ต้นยังอยู่คอยคุ้มครองป้องกันอยู่จึงชื่อว่ายังความเคารพนับถือบำบวงสรวงต้นผีกันมาครั้นเมื่อขวบการอายุลดลงมาเหลือเพียง 70,000 ปีขุนสวงและขุนแก้วได้มาบอกว่าอีก10 ปีจะมีฝนตกหนักน้ำแข็งจะละลายเป็นน้ำล้นท่วมโลกชาวชนและปวงสัตว์ทั้งหลายจะตายกันหมดพวกเจ้าขุนแผนหัวหน้าพร้อมกับหมู่คนชาวเมืองจงร่วมช่วยกันสร้างเรือลำใหญ่หลายลำจงใช้แผ่นเหล็กปลอดตอกประสักขันเกลียวตึงให้แน่นแข็งแรงทุกลำทำทุ่นให้มากขนาบตลอดมัดให้ติดกันเป็นกลุ่มเรือพวงเอาเสาเท่าๆกันวางขนาบบนกราบและใต้ท้องเรือเจาะรูใหญ่ให้ตลอดคานที่วางขนาบทั้งบนและล่างทุกตัวแล้วเอาท่อนประสักใส่ตรึงบนกับล่างใช้หัวเกลียวขันหรือผ่าแล้วตอกลิ่มประสักตึงให้แน่นแข็งแรงก็ได้ใช้กระดานแผ่นหนาปูบนเป็นพื้นเอายางรักผสมชันและปูนยาให้ทั่วทำกราบนอกให้สูงพอเจาะรูพอให้น้ำไหลออกได้ทำห้องติดกราบเรือนั้นมีหลังคาแค่กราบนั้นให้ตลอดทุกลำจะได้พออยู่ตรงส่วนกลางทำเป็นพื้นดินปลูกไม้เล็กและผักหญ้าทำคอกงัวควายช้างม้าเก้งกวางฟ้าล่ออย่างละคู่มากนักคงไม่พอทำให้เสร็จใน9 ปีอีก1 ปีให้จับสัตว์ต่างๆมาขังฝึกหัดและปลูกต้นไม้ผักหญ้าเรือทุ่นที่ทำเสร็จแล้วให้คงที่ไว้บนคานนั้นถึงคราวน้ำท่วมท้นขึ้นมาพอก็จะเคลื่อนลอยไปได้เองและสั่งว่าพอน้ำท่วมท้นแล้วขุนสวงและขุนแก้วจะมาเป็นเจ้าพ่อทะเลแม่สางและแม่แก้วขวัญฟ้าจะมาเป็นแม่ย่านางเป็นเจ้าแม่ทะเลช่วยกันประคับประคองเรือให้โต้คลื่นลมพายุได้ซึ่งจะประคับประคองพร้อมกับจะคอยคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายให้กระทั่งปลอดภัยพิบัติเพราะน้ำท่วมโลกนั้นพวกชนที่เหลืออยู่อีกก็บอกให้มารวมกันที่ใกล้เรือทั้งช้างม้าวัวควายเก้งกวางหมาแมวก็นำมาอย่างละคู่เรือทุ่นกลุ่มนั้นใหญ่และสูงจึงทำสะพานบันไดทอดขึ้นลงพอฝนตกหนักเข้าก็ลงไม่ได้ต่างก็หลบฝนอยู่ในห้องประทุนเรือนั้นแล้วช่วยกันต้อนสัตว์ต่างๆขึ้นเรือทุ่นนั้นพวกช่างต่างตรวจดูเรือและเตรียมเครื่องมือวัตถุซ่อมแซมไว้พร้อมในภายใต้ท้องเรือทุ่นนั้นทุกอย่างจึงครบบริบูรณ์เมื่อน้ำเริ่มสูงขึ้นได้ท่วมท้นที่ลุ่มราบหมดและสูงขึ้นท่วมคานแล้วหนุนเรือกลุ่มให้ลอยอยู่บนพื้นน้ำหมู่คนสัตว์ที่เหลือไม่ได้ขึ้นเรือต่างก็รีบปีนขึ้นต้นไม้ขึ้นหลังคาขึ้นดอนและปีนขึ้นภูเขาครั้นท่วมท้นกระทั่งยอดมอและยอดไม้จมอยู่ใต้น้ำแม้ยอดภูเขาเทือกย่อยก็จมน้ำแม้ยอดเขาอีโก้ก็ปริ่มน้ำแล้วที่ยังเหลืออยู่ให้เห็นได้
ลมก็แรงบางคราวก็เป็นพายุฝนก็ตกกระหน่ำหนักคลื่นก็ลูกใหญ่ซัดกระแทกตลอดในกลางวันทั่วท้องฟ้าก็มืดมัวไม่มีแสงแดดกลางคืนก็ยิ่งมืดครึ้มทึบตลอดทั้งคนสัตว์ที่เหลืออยู่กับพื้นก็ได้ว่ายน้ำหาที่พักอาศัยพอหมดแรงต่างก็จมน้ำตายหมดแม้คนทั้งหลายในเรือทุ่นนั้นก็ไม่มีหวังรอดภัยนั้นคราวแรกเรือทุ่นกลุ่มนั้นซึ่งได้ใช้พวนผูกตรึงโยงไว้กับต้นตอไม้ใหญ่ๆนึกว่าพอจะอยู่ได้กระนั้นเมื่อลมคลื่นซัดพัดกระพือกระแทกบ่อยๆตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดหย่อนผ่อนเบาแม้ขุนสวงขุนแก้วกับแม่สางแม่แก้วย่านางจะมาคอยควบคุมคุ้มครองอยู่ณหูเรือและเสากระโดงพวนที่มัดล่ามโยงผูกตรึงไว้นั้นก็ขาดหมดเรือทุ่นกลุ่มนั้นก็เลื่อนลอยไปตามกระแสคลื่นลมหมู่คนสัตว์ที่เหลืออยู่ในเรือนั้นพอมีหวังว่าจะอยู่รอดได้กระนั้นเฉพาะหมู่คนก็อยู่ไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นที่มีโอกาสรู้และทำสร้างเรือนั้นก็มีอยู่หลายหมู่แต่ก็ทำเรือได้ไม่ใหญ่โตและไม่มั่นคงแข็งแรงพอก็ถูกลมคลื่นซัดกระแทกแตกเสียหายจมน้ำตายไปเป็นส่วนมากยังมีที่เหลืออยู่ก็ที่เรือไม่แตกหรือที่แตกแต่ไม่กระจายและที่ทะลุก็ยังเป็นที่พยุงตัวอยู่ได้ก็ถูกคลื่นลมซัดกระพือไม่จำกัดทิศทางไปถึงแผ่นดินอื่นคืออเมริกาก็มีทั้งไปทางใต้ถึงโปลาและในไตรณีก็มีเฉพาะแถนไทยด้วยอานุภาพพ่อขุนสวงและพ่อขุนแก้วกับแม่นางสางและแม่แก้วขวัญฟ้าซึ่งได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ทะเลหรือแม่ย่านางในการนั้นได้รักษาคุ้มครองเรือทุ่นนั้นให้เลื่อนลอยวนเวียนเป็นวงกว้างอยู่ณบริเวณนั้นเป็นแรมเดือนเมื่อน้ำลดลงเหลือครึ่งขุนเขานั้นเรือนั้นได้ถูกลมคลื่นพัดซัดกระหน่ำให้วิ่งไปในห้วงน้ำเป็นวงกว้างนั้นแล้วก็ได้วนเข้ามาณบริเวณเดิมนั้นก็ได้ถูกคลื่นลมพัดซัดกระแทกเรือทุ่นกลุ่มนั้นให้หัวเรือพุ่งเข้าชนคอภูเขาลูกหนึ่งกระทั่งคอเขานั้นทะลุภูเขานั้นจึงมีชื่อว่าเขาทะลุได้เรียกกันมาจนทุกวันนี้เรือนั้นได้กระดอนเซออกมากระแทกกับคอภูเขาอีกลูกหนึ่งกระทั่งคอยอดบินกระเด็นบินออกไปภูเขานั้นจึงมีชื่อว่าเขาบินซึ่งเวลานี้เรียกกันว่าเขาบินเรือนั้นจึงเฉียดไม่กระแทกจนแตกแล้วได้ลมแรงกระพือพัดหนุนท้ายให้แล่นไปทางตะวันตกถึงห้วงบึงใหญ่ส่วนนั้นเป็นแถบถิ่นดินสูงและน้ำลดลงมากแล้วท้องฟ้าก็แจ้งแดดออกให้ความอบอุ่นบ้างแล้วเรือได้เกยต่อหม้อหินใต้น้ำก็แตกกระจายออกส่วนหัวได้พุ่งไปเกยตื้นเชิงเขาลูกหนึ่งทั้งคนและสัตว์ได้ขึ้นบกอยู่อาศัยณภูเขานั้นต่อมาจึงสร้างเมืองขึ้นรอบภูเขานั้นภูเขานั้นจึงมีชื่อว่าเขากลางเมืองใช้เป็นชื่อเรียกกันมาตลอดกาลนานกระทั่งพ.ศ. 2438 พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชได้เสด็จประพาสโดยพระราชทานชื่อใหม่ว่าเขาถ้ำจอมพลจึงเปลี่ยนเป็นเขาถ้ำจอมพลจนกระทั่งถึงบัดนี้หลวงปู่อ่ำอธิบายต่อไปว่าและในถ้ำภูเขานี้ซึ่งเป็นถ้ำภูเขาหินปูนจึงมีหินงอกและหินย้อยทั้งถ้ำณพื้นถ้ำซึ่งเป็นหินปูนโคลนเมื่อยังเป็นดินโคลนอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยสุดก็มีอายุถึง 200,000 ปีซึ่งยืนยันว่ามีคนอยู่มาแล้วจึงมีรอยเท้าที่ใหญ่และชัดเจนปรากฏอยู่ถึง5 รอยเป็นรอยใหญ่โตมากซึ่งยาวถึง36 นิ้วฟุตกว้าง18 นิ้วฟุตทั้ง9ก็ปรากฏว่ายาวกว่าคนสมัยนี้มากต้องกระโดดจึงจะถึงคงเป็นหลักฐานยุคสมัยขุนแผนไทยอันตรงกับการพระโกนาคมนะได้และก็ส่วนกลางของเรือทุ่นกลุ่มนั้นซึ่งขาดออกกระดอนออกมาจมลงตรงกลางห้วงน้ำบึงใหญ่เสากระโดงนั้นยังคงตั้งอยู่ฉะนี้ห้วงบึงใหญ่นี้จึงมีชื่อว่าบึงจมเรือหรือบึงเรือจมต่อมาจึงเปลี่ยนเป็นชื่อว่าจอมบึงให้เหมือนชื่อพระราชทานว่าถ้ำจอมพลทุกวันนี้จึงเรียกกันเป็นประจำว่าจอมบึงในการประมาณก่อนพ.ศ. 2470ยังมีผู้เห็นต่อเสานี้โผล่อยู่กลางบึงนั้นผู้คนในสมัยนั้นยังเล่ากันอยู่เสมอว่าไม่รู้ว่าใครมาปักไว้ก็การที่น้ำท่วมโลกนั้นได้ท่วมท้นอยู่นานพอลดลงมากแล้วณที่สูงซึ่งเปียกชื้นอยู่แล้วทั้งมีฝนตกลงมาบ้างพืชพันธุ์ผักหญ้า
กับต้นและย่านพุ่มป่าก็งอกงามเจริญขึ้นทั่วไปสัตว์ที่เหลืออยู่ครั้นเรือแตกแล้วต่างก็ขึ้นบกจึงได้อาศัยพืชพันธุ์ผักหญ้าใบไม้นั้นเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตคนที่ขึ้นจากเรือนั้นก็ขึ้นอยู่อาศัยตามเพิงผาตามภูเขาที่ขึ้นอยู่ตามเนินโคกก็เอาต้นไม้ที่เป็นต่อตายเพราะถูกน้ำท่วมเอามาทำเสาตั้งขึ้นแล้วเอาไม้ไผ่ทำคือแปรอกไก่ตรงรอดใช้ใบไม้และคามุงเพื่อเกลี่ยใช้ไม้ขนาบใช้เถาวัลย์ผูกมัดใช้ไม้ไผ่ผ่าสับเป็นฟากปูเป็นพื้นอยู่อาศัยกันพอน้ำแห้งตลอดพื้นที่ราบที่เป็นโคลนตมก็แข็งแน่นแล้วต่างก็ออกมาจากถ้ำได้ช่วยกันปลูกสร้างเรือนบ้านแบ่งที่ใกล้หนองบึงห้วยคลองแม่น้ำทำนาสวนไร่ทุ่งทำนาปลูกข้าวทำสวนต้นไม้จึงเป็นบ้านเมืองตลาดสนามทุ่งเลี้ยงสัตว์การที่พ่อขุนสวงนางสางพ่อขุนแก้วแม่แก้วขวัญฟ้าซึ่งได้มาบอกแจ้งแล้วให้สร้างเรือทุ่นกลุ่มได้อาศัยอยู่รอดพ้นภัยจากน้ำท่วมโลกนั้นชาวชนจึงได้มาทำการกราบไหว้บวงสรวงบำบวงต้นผีสางไทยกันมาและกระทำสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับซุปเปอร์แซงที่มอบให้เป็นกำลังใจขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่องขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ